มีใครเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมชาวยุโรปถึงได้มีผิวขาวแล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่ต่างกับพวกเราชาวเอเชียซะจริงอิจฉาก็อิจฉาสงสัยก็สงสัยเขามีลักษณะแบบนี้กันตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่านะหรือว่าเพิ่งมามีการเปลี่ยนแปลงทีหลังถ้าใครสงสัยอะไรแบบนี้เหมือนกันวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ 50,000 ปีที่แล้วมนุษย์ได้เดินทางออกจากแอฟริกาและก้าวเท้าเข้าสู่ยุโรปเป็นครั้งแรกพวกเขาล่าเจ้าแมมมอสขนยาวและสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นอีกหลายชนิดก็ยังได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็ได้ผันตัวมาทำปศุสัตว์และเกษตรกรรมแทนมนุษย์เหล่านี้ได้สร้างหมู่บ้านขึ้นจากหมู่บ้านเป็นเมืองเล็กจากเมืองเล็กเป็นเมืองใหญ่และใหญ่มากขึ้นจนกลายเป็นอาณาจักรต่างๆแต่ไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขาสร้างเท่านั้นที่เปลี่ยนไปและพัฒนาขึ้นพวกเขาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันหรือที่เราเรียกกันว่าวิวัฒนาการนั่นเองผิวของมนุษย์ที่มาอยู่ในยุโรปเริ่มขาวขึ้นจากมนุษย์ลิงขนก็น้อยลงและมนุษย์ตามส่วนต่างๆของทวีปก็มีวิวัฒนาการแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นชาวยุโรปเหนือมักจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าชาวยุโรปใต้และนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ค่ะโชคดีที่วันนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถศึกษาวิวัฒนาการได้โดยการแยก DNA ออกมาจากกระดูกของบรรพบุรุษของพวกเราที่มีชีวิตอยู่เมื่อหลายพันปีที่แล้วช่างน่าอัศจรรย์หันยอกรันใจจริงๆเราหมายถึงน่าอัศจรรย์ใจนะคะยีนของพวกเขามันเหมือนกับเครื่องย้อนเวลาที่พาเราไปรู้จักกับชาวยุโรปสมัยก่อนเลยโดยการศึกษานี้ได้ทำโดยนักพันธุศาสตร์จาก Harvard Medical School ซึ่งพวกเขาได้ศึกษายีนจากชาวยุโรปโบราณทั้งหมด230คนที่มีชีวิตอยู่ราวๆ 3,000 ถึง 8,500 ปีที่แล้วซึ่งชาวยุโรปปัจจุบันก็ได้สืบทอดยีนมาจากคนทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันได้แก่กลุ่มแรกซึ่งเป็นกลุ่มที่เก่าแก่ที่สุดก็คือชาวยุโรปรุ่นแรกที่ใช้ชีวิตเป็นนักล่าเก็บของป่าหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า hunter gatherers ซึ่งเข้ามาอยู่ในพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงยุคน้ำแข็งประมาณ 40,000 ปีที่แล้วกลุ่มที่2คือกลุ่มชาวนาที่ขยายพื้นที่จากตะวันออกจากแถบคาบสมุทรอนาโตเลียหรือว่าแถวๆประเทศตุรกีในปัจจุบันและเข้ามายุโรปในเมื่อประมาณ 8,500 ปีที่แล้วและกลุ่มสุดท้ายคือพวกที่เพิ่งอพยพจาก North Eurasia เข้ามาในยุโรปได้ไม่นานคือเมื่อประมาณ 7,000 ปีที่แล้วค่ะมนุษย์ไม่ได้แค่เพียงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและการกินอยู่แต่ว่าได้มีวิวัฒนาการในยีนด้วยใช่แล้วค่ะนักพันธุศาสตร์กลุ่มนี้เขาได้พบการเปลี่ยนแปลงในยีนซึ่งเกิดจากการคัดสรรของธรรมชาติในช่วงที่มนุษย์เริ่มทำการเกษตรและยีนลักษณะนี้ก็ถูกส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจากบรรพบุรุษยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งในยีนของชาวยุโรปสมัยนั้นก็มีความแตกต่างกับชาวยุโรปในปัจจุบันอยู่12อย่างเช่นยีนที่เกี่ยวข้องกับความสูงความสามารถในการย่อยน้ำตาลแลคโตสการย่อยกรดไขมันสีผิวที่สว่างขึ้นและดวงตาสีฟ้าค่ะบรรพบุรุษมนุษย์ยุคก่อนๆมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าพวกเราในปัจจุบันโดยจากที่พวกเขาศึกษากันก็มียีนที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านความสูงขึ้นหรือว่าเราขอเรียกว่ายีนเตี้ยให้เข้าใจง่ายๆนะคะอันนี้ไม่บูลลี่นะแต่ว่ามันเพื่อความเข้าใจง่ายตอนที่บรรพบุรุษชาวเร่ร่อนแถบยูเรเชียได้อพยพเข้ามาในยุโรปนั้นพวกเขาก็มาพร้อมกับยีนเตี้ยในตัวแสดงให้เห็นว่าชาวยุโรปทางตอนใต้นั้นได้รับยีนเตี้ยมาจากผู้อพยพเหล่านั้นย้ำตรงนี้นะคะว่าชาวเร่ร่อนจากแถบยูเรเชียในสมัยนั้นนะคะซึ่งอาจจะมีลักษณะแตกต่างกันไปจากสมัยนี้ก็ว่าไปและเพราะยีนเหล่านี้เนี่ยแหละทำให้ชาวยุโรปตอนเหนือซึ่งไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้มากเท่าชาวยุโรปตอนใต้มีรูปร่างที่สูงใหญ่อย่างที่พวกเรารู้ๆกันค่ะแต่ว่าทำไมถึงเป็นแค่ยุโรปทางเหนือล่ะอันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงและมีทฤษฎีมากมายเต็มไปหมดเลยเพราะว่านักพันธุศาสตร์ต่างๆก็ดูการคัดสรรในธรรมชาตินี้และก็ยังไม่เข้าใจหนึ่งในทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้บ้างก็คงเพราะพวกที่ตัวสูงก็ถูกดึงดูดถูกดึงเสน่ห์เข้าหากันเองมองพวกที่ตัวเล็กกว่าแล้วก็อาจจะคิดว่าพวกนี้ตัวเตี้ยกับแม่ไม่เห็นจะมีเสน่ห์เหมือนพวกข้าที่ตัวสูงเลยแล้วพวกที่ตัวสูงก็สืบพันธุ์ต่อยีนสูงกันเองในแถบเหนือส่วนชาวยุโรปทางใต้ก็ได้สืบพันธุ์กันต่อเหมือนกันแล้วก็มีวิวัฒนาการรูปร่างที่เล็กลงเตี้ยลงพร้อมๆกับรับความรู้ความสามารถในด้านการทำการเกษตรที่เข้ามาพร้อมกับยีนเตี้ยนั่นเองและในที่สุดยีนเตี้ยก็ได้ถูกส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นเหมือนกันจนมาเป็นแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ค่ะหลังจากที่พวกเขาเริ่มทำการเกษตรกันชาวยุโรปโบราณเหล่านี้ก็ได้มีวิวัฒนาการมามีสีผิวที่สว่างขึ้น
ซึ่งสีผิวที่สว่างขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าวันดีคืนดีข้าอยากจะผิวขาวขึ้นมันดูมีเสน่ห์เหลือเกินข้าจะพัฒนาการตัวเองให้ผิวขาวก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เหตุผลของการคัดสรรของธรรมชาติเนาะแต่ว่าสีผิวที่สว่างขึ้นเนี่ยมันเพราะว่ามันจะสามารถรับวิตามินดีจากแสงแดดได้ง่ายกว่าสีผิวเข้มค่ะอ้าวแล้วสมัยที่เป็นนักล่าเก็บของป่าเป็น hunter gatherers เนี่ยเขาไม่ต้องการสีผิวที่ขาวขึ้นหรอกหรือในเมื่อมันก็เป็นการอาศัยอยู่ในถิ่นที่อยู่เดียวกันนะนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่ยังล่าสัตว์มากินนั้นพวกเขาได้วิตามินดีจากเนื้อสัตว์เพียงพอแล้วแต่พอมาทำการเกษตรมากินพืชรวมด้วยก็เลยไม่ได้กินเนื้อสัตว์มากเท่าเดิมจึงได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอทำให้ร่างกายมีวิวัฒนาการในการปรับสีผิวเพื่อเอาตัวรอดนั่นเองแล้วก็อย่างที่ทุกคนสังเกตได้นะคะมันไม่ใช่แค่สีผิวแต่ว่าสีผมก็ด้วยที่สว่างขึ้นซึ่งในช่วงแรกชาวยุโรปก็มีสีผมสีดำเนี่ยแหละกับตาสีฟ้าแต่ว่าต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงสีผมเป็นสีน้ำตาลบ้างบลอนด์บ้างซึ่งนี่ก็เป็นวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่สีผิวมีการเปลี่ยนแปลงค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนในช่วงระยะเวลาหลักร้อยปีหรอกนะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ที่เราได้พูดมาเนี่ยมันใช้เวลาหลายพันปีกว่าจะออกมาเป็นชาวยุโรปที่มีรูปร่างสูงใหญ่ผมบลอนด์ผิวขาวอย่างที่เราเห็นกันค่ะโดยหลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่มีในปัจจุบันเกี่ยวกับสีผมสีน้ำตาลของเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าชาวยุโรปเพิ่งจะมามีผมสีน้ำตาลกันในช่วงประมาณ 6,400 ปีที่แล้วนี่เองขอแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปอย่างสั้นๆนะคะในช่วงนั้นน่ะแม้ว่ามนุษย์จะทำปศุสัตว์แล้วแต่ว่าเขาก็ยังย่อยน้ำตาลแลคโตสกันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม้พวกเขาจะทำปศุสัตว์กันแล้วก็มีการรีดนมวัวเอาไปทำเป็นโยเกิร์ตกับชีสที่ย่อยง่ายกว่าแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะสามารถย่อยแลคโตสได้ในทันทีมันต้องมีวิวัฒนาการซึ่งกว่ามนุษย์จะย่อยแลคโตสได้เนี่ยก็ต้องอีกกว่า 3,000-4,000 ปีให้หลังเลยแล้วแถมพอกินแลคโตสได้นะกินนมวัวได้นะมนุษย์ก็มีลูกกันมากขึ้นกว่า 10% เลยทีเดียวซึ่งตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถ้ามีใครมีความรู้นะคะและอยากแบ่งปันก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะหวังว่าจะคลายสงสัยกันได้ไม่มากก็น้อยนะคะถ้ามีตรงไหนข้อมูลผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวไปแค่นี้ก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ